วัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY BYCY ค่ะอาทิตย์ที่แล้ว JP ได้ทำตัวหินเทียมเตรียมเอาไว้นะคะก็คือหินเทียมตัวที่ JP นั่งอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เราจบไปแล้วทั้งหมด4ขั้นตอนนะคะขั้นตอนแรกเรื่องของการเตรียมวัสดุนะคะขั้นตอนที่2เรื่องของการทำโครงหินเทียมนะคะขั้นตอนที่3เราทำการผสมปูนแล้วก็ขั้นตอนที่4เราฉาบโครงหินเทียมของเรานะคะเดี๋ยววันนี้เรามาจบขั้นตอนที่5ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการลงสีและการเคลือบค่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือสีที่เราจะใช้ทาหินเทียมของเรานะคะ เราใช้เป็นสีน้ำพลาสติกนะคะ คือสีทาบ้านที่ใช้ทั่วไปค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นสูตรภายนอกนะคะ สีที่ต้องมีเลยก็คือต้องลองลงพื้นก่อนนะคะ เราจะซื้อรองพื้นถังใหญ่เลย เพราะว่าเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ที่เราจะทำข้างในบ้านอีก เราก็เลยคิดว่าลงทุนถังใหญ่ไปเลยละกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีที่ทาภายนอกนะคะ แต่เราซื้อเบสเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ตัวสีน้ำพลาสติกนะคะเป็นแม่สีมาผสมสีหินของเราเองนะคะเพราะเราคิดว่าถ้าเราซื้อสีที่เป็นสีทาหินเทียมโดยเฉพาะเนี่ยราคามันค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็เราไม่ได้อยากได้สีเดียวเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คอสของเราเนี่ยสูงขึ้นเยอะนะคะเราก็เลยเอามาผสมเองดีกว่าส่วนสีฝุ่นเราก็ดูจากคลิปของช่องที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องหินเทียมโดยเฉพาะนะคะเขาก็จะใช้สีฝุ่นพวกนี้โรยไปที่ตัวหินเทียมตอนที่ปูนมันยังไม่แห้งนะคะเราก็เลยไม่แน่ใจว่าสีฝุ่นเราจะได้ใช้มันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ปูนของเราแห้งแล้วแต่ว่าก็ซื้อมาแล้วนะคะเผื่อไปทำโปรเจกต์อื่นก็ไม่เสียหายนะคะก็วันนี้ก็จะมีสีน้ำพลาสติกเป็นสูตรภายนอกสีแม่สีน้ำนะคะแล้วก็สีฝุ่นเดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะว่าการทำสีหินเทียมของเราครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างรอลุ้นได้นะคะเพื่อนๆเราเริ่มต้นด้วยการทาสีรองพื้นไปที่หินเทียมทุกก้อนที่เราเตรียมไว้ ในขณะเดียวกัน เราได้ทดลองการโปรยสีฝุ่นไปที่หินเทียมในตอนที่สีรองพื้นของเรายังไม่แห้งสนิท บางก้อนที่เริ่มแห้งแล้ว เราได้ใช้สเปรย์ฉีดน้ำฉีดพ่นลงไป เพื่อให้สีฝุ่นสามารถติดอยู่กับพื้นผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น สภาพของสีฝุ่นที่อยู่บนหินเทียมก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังคงมีความเป็นฝุ่นผงอยู่ ตอนที่ทาสีจริงมันคงจะเลอะมาก มันอาจจะไม่เวิร์คหากใส่ตอนที่ปูนแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอสีรองพื้นของเราแห้ง เราได้เริ่มต้นหาอินสปิเรชันของสีหินที่เราต้องการ หินเกรดที่ส่วนหินของเราจะเป็นสีเทาเข้มปนน้ำเงิน เพื่อให้ดูโดดเด่นขึ้นมาเราคิดว่าหินของเราควรจะออกสีเทาอ่อนๆแบบนี้ ส่วนน้ำพุเราอยากจะได้เป็นสีหินทรายแบบนี้ เพื่อจะได้ดูแตกต่างกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มผสมสีกันค่ะ ได้เวลาที่จะผสมสีแล้วค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะผสมให้มันเป็น3เฉดนะคะก็คือจะมีเฉดที่เป็นสีดาร์กนะคะแล้วก็เป็นมิดโทนนะคะแล้วก็เป็นไลท์นะคะเดี๋ยวเราจะผสมให้ครบ3เฉดเลยนะคะโดยที่เราจะใช้ช่างตวงวัดแม่สีเองให้มันเท่าๆกันก่อนนะคะอันดับแรกคือเราใส่ไปอย่างละ1 คัพนะคะ
แล้วเราจะผสมสีที่เป็นสีดำนะคะ เพราะเราอยากได้หินสีเทาที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้นะคะหินสีเทาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราใส่สีดำลงไปค่ะนี่คือหิน3เฉดสีที่เราได้ผสมไว้นะคะ อันนี้เป็นดาร์กนะคะ ส่วนตัวนี้ก็อยู่มิดเดิลนะคะ ก็อยู่ประมาณตรงกลางนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไลท์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาที่หินของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลงสีที่เป็นสีมิดก่อนนะคะเพื่อนๆก็คือสีโทนเทากลางไปก่อนนะคะเราก็ปล่อยหินของเราทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สัมผัสดูก็คือมันก็ไม่ติดมือเราขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงสีที่2ที่เราผสมไว้นะคะก็คือสีที่เป็นโทนดาร์กนะคะก็คือเข้มกว่าสีเดิมนะคะการลงโทนดาร์กเราจะไม่ใช้แปรงนะคะแต่ว่าเราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะแดบเข้าไปนะคะก็คือประมาณว่าแตะเข้าไปแทนนะคะคือเกลี่ยเดี๋ยวเรารอมันแห้งสัก10 นาทีนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันเลยอะหลังจากที่เราทำสีดาร์กโทนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างกันเลยอะเดี๋ยวเราจะเอาสีไลท์โทนที่เราผสมอะใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งเราใช้วิธีเดิมก็คือใช้ฟองน้ำแตะสีไลท์เข้าไปที่ตัวหินเทียมในครั้งนี้เราเพิ่มเทคนิคการสะบัดแปรงเข้าไปด้วยจะทำให้เกิด texture ที่เป็นจุดและเป็นเส้นค่ะเราจะเริ่มลงสีก้อนที่2ของเราแล้วนะคะเราจะใช้สีที่เหลือนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะก้อนที่2นี้เราใช้โทนที่เป็นเฉดไลท์แทนที่จะลงมิดแบบก้อนแรกแล้วใช้เฉดมิดตบซ้ำลงไปก่อนจะตบด้วยไลท์ลงไปอีกรอบตามด้วยการสะบัดแปรงและตบท้ายด้วยการทำไฮไลท์แบบหินอ่อนในส่วนที่เราต้องการเน้นด้วยสีขาวค่ะสำหรับหินก้อนที่3เราลงโทนสีเฉดดาร์กสีเดียวเป็นอันดับแรกต่อจากนั้นก็ลงไฮไลท์สีขาวเลยค่ะโดยที่ไม่ได้ตบสีที่อ่อนหรือเข้มกว่าเข้าไปแบบหิน2ก้อนที่เราทำก่อนหน้านี้
เราจะลงสีเพิ่มนะคะ เมื่อวานนี้เราก็ทาสีแล้วก็ลงไฮไลท์สีขาวไปนิดนึงนะ วันนี้เราจะมาทำสีเพิ่มกับหินก้อนใหญ่นะคะ โดยอินสปิเรชันของเราถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้นะคะมันก็จะมีสีแบบสีน้ำตาลแทรกอยู่ในตัวหินนะคะเราก็อยากให้หินก้อนนี้มี texture เป็นแบบนั้นนะคะเราก็พยายามหาอินสปิเรชันที่มันมีสีน้ำตาลแทรกอยู่เนาะเป็นอะไรประมาณนี้อันนี้ก็สวยดีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีขาวอันนี้ก็ดูดีนะก้อนนี้ก็เหมือนมาเบลเหมือนหินอ่อนคาเรล่าก็สวยอยู่เหมือนกันเราก็จะพยายามใส่เอฟเฟกต์มันเข้าไปนะคะไม่รู้ว่ามันจะได้เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ก็ดูว่าอินสปิเรชันเราประมาณนี้และนี่คือสีที่เราผสมมานะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลแดงสีเหลืองสดก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าเราจะสามารถทำได้เหมือนกับตัวอินสปิเรชันก้อนหินที่เราโชว์ไปเมื่อกี้หรือเปล่ามาลองดูกันค่ะเราใช้ผู้กันทาสีแตะสีน้ำตาลลงไปตามลวดลายของหินเราใช้ฟองน้ำตบเกลี่ยเพื่อไม่ให้ดูหนักจนเกินไปและเป็นการซอฟต์สีให้เป็นหย่อมๆแบบตัวอย่างหินที่เราได้โชว์ก่อนหน้าค่ะเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมีการสลับสีอื่นที่เราได้ผสมไว้จนกว่าเราจะพอใจอินสปิเรชันของตัวน้ำพุของเรามันเป็นสีทรายแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะพยายามผสมสีของเราให้ได้แบบนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราทำออกมาด้วยกัน3เฉดสีนะคะเพื่อพยายามทำให้มันเป็นเหมือนสีหินอันนี้นะคะไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ดูแล้วเนี่ยไม่น่านะก็เดี๋ยวลองดูค่ะว่ามันจะได้แบบนี้ไหมเราไปทำกันค่ะสำหรับตัวน้ำพุเราได้ลงสีเฉดมิดก่อนแบบหินก้อนแรกแล้วตามด้วยเฉดดาร์กจนมาจบที่เฉดไลท์เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเพิ่ม texture ด้วยการสะบัดแปลงและลงไฮไลท์ค่ะและนี่คือผลงานครั้งแรกในชีวิตในการลงสีหินเทียมของเราค่ะนี่คือทั้งหมดของการลงสีหินเทียมของเราในสัปดาห์นี้ค่ะวิดีโออาจจะยาวไปสักหน่อยนะคะแต่ว่าเราตั้งใจเพื่อนๆได้เห็นทุกรายละเอียดที่เราทำให้ได้มากที่สุดการลงสีหินเทียมครั้งนี้เราใช้เทคนิคการลงสีเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะคะรับรองว่าเพื่อนๆสามารถทำตามได้ที่บ้านแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ DIY แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะเพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์ DIY ดีๆให้เพื่อนๆรับชมอีกเพียบเลยค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ DIY CIY ลากันไปก่อนนะคะ See you next time ค่ะ Happy DIY ค่ะ